Galaxy Z Fold 5อยู่ที่นี่แล้วถึงความตื่นเต้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะไปอยู่ที่ Galaxy Z Flip 5หมดแต่ว่าชาวโฟอย่าเสียใจไปค่ะเพราะว่าหลังจากที่อุ้มเนี่ยมาจับตัวจริงบอกได้เลยว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจกว่าที่คิดนะหรือกว่าที่เราเห็นนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาสรุปให้ฟังนะว่าเจ้า Galaxy Z Fold 5เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกว่าตัว Galaxy Z Fold 4บ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยเริ่มที่เรื่องแรกนะคะก็คือ Galaxy Z Fold 5เนี่ยจะมาพร้อมกับบานพับแบบใหม่ทำให้มันพับเนี่ยได้สนิทนะคะ 100% แบบนี้เลยนะถามว่ามันสนิทขนาดไหนเดี๋ยวอุ้มจะทดสอบนะคะด้วยการหนีบกระดาษให้ดูเลยละกันนะทีนี้ค่ะปกติเนี่ยเราจะหนีบกับตัวที่เป็นพับเล็กนะอันนี้เป็นพับใหญ่นะคะที่เสียวเหมือนกันนะ1 2 3นี่โอ้โหสบายๆนะคะเดี๋ยวเขย่าให้ดูด้วยนะแปลว่ามันนะคะพับได้สนิทจริงๆแล้วพับแน่นด้วยนะทุกคนข้อดีมันคือยังไงรู้ป่ะเวลาที่มันพับได้แบบนี้นะคะเวลาที่ใส่ในกระเป๋ากางเกงอะไรแบบนี้ฝุ่นมันก็จะไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวเทียบนะคะกับตัว Z Fold 4ให้ดูนิดนึงละกันนี่ฝั่ง Z Fold 4นะคะสังเกตดูว่าจะมีรูตรงกลางเนี่ยชัดเจนมากเห็นไหมมันจะทะลุลงไปด้านล่างแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาจับถือจริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยบางขึ้นด้วยนะคะด้วยการใช้งานบานพับแบบนี้นะตัวนี้นะคะกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ IPX8 นะก็จะแบบกันน้ำเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าคุณคอมเมนต์นิดนึงหรอก็คือหวังว่าตัวถัดไปนะคะมันจะบางกว่านี้ด้วยละกันนะเรื่องที่2นะคะยกให้เป็นเรื่องของหน้าจอด้านในค่ะจอด้านในเนี่ยใหญ่เหมือนเดิมนะ 7.6 นิ้วสิ่งที่ทำให้ต่างไปค่ะก็คือด้วยความที่บานพับเนี่ยเป็นบานพับแบบใหม่ใช่ไหมก็ทำให้รอยพับเนี่ยมันจางลงแล้วก็ตื้นขึ้นเดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วกันนะคะถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่สังเกตเห็นมากนะค่ะแต่ถ้าเราหลับตานะคะแล้วก็ลูบนะสำหรับตัว Z Fold 4แล้วก็ตัว Z Fold 5เราจะรู้สึกเลยว่าฝั่ง Z Fold 5เนี่ยมันตื้นลงไปเยอะมากๆนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่เรานะเอาส่องนะคะกับไฟเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองปิดนะคะแล้วก็ส่องให้ดูนะมันจะมีความต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะคะประมาณหนึ่งนะนี่ประมาณนี้นะคะทีนี้หลายคนบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ทำให้มันเรียบไปเลยหรือว่าไม่ให้มันแบบเป็นเห็นรอยเลยต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าบานพับหยดน้ำนะของค่ายอื่นๆนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าใช้งานไปเรื่อยๆมันจะขึ้นเป็น3คลื่นแบบนี้ทุกคนก็คือ1ขึ้นบนเนาะตรงกลางแล้วก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งสรุปแล้วฝั่งเนี้ย น่าจะทำออกมาได้ดีกว่านะก็คืออย่างน้อยก็มีอันเดียวอยู่ตรงกลางแบบนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าใช้ไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยว่าโอเคเลยนะทีนี้ค่ะสิ่งต่อมานะก็คือวัสดุของหน้าจอตัวนี้นะคะเขาจะมีบัฟเฟอร์เนี่ยระหว่างชิ้นจอนะเขาจะทำให้หน้าจอเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วอย่างหนึ่งค่ะก็คือมันกลางตรงนะกลางตรงเนี่ยกลางตรงแบบนี้เลยนะคะ180องศาแปลว่าอะไรหลายคนไม่เคยสังเกตนะคะว่าตัวเดิมเนี่ย Galaxy Z Fold 4เวลามันกลางมันจะไม่ตรงนะทุกคนมันจะมีนะคะโค้งๆตรงกลางนิดนึงนะคะเวลาที่เราวางเนี่ยก็จะแอบรู้สึกได้ว่าบางทีมันกระโดดกระเดกไปหน่อยนะคะสำหรับตัว Z Fold 5เนี่ยก็จะทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆเลยส่วนเรื่องของความสว่างของหน้าจอนะคะฝั่ง Galaxy Z Fold 5เนี่ยสามารถดันได้สุดนะคะที่ 1750 นิตนะคะในส่วนที่เป็นพีคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ออกแดดนะคะตัวนี้เนี่ยสู้ได้สบายมากๆเลยข้อที่3นะคะก็คือ Galaxy Z Fold 5เนี่ยบางลงแล้วก็เบาลงด้วยนะคะเอาน้ำหนักก่อนละกันเทียบนะคะ Galaxy Z Fold 4ก่อนเนาะน้ำหนักจะอยู่ที่267.4 กรัมนะคะส่วน Galaxy Z Fold 5จะอยู่ที่255.6 กรัมห่างกันประมาณ10 กรัมนะคะถามว่ารู้สึกไหมถ้าเอาตรงๆไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเบาวิวอะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้ารู้สึกนะคะน่าจะรู้สึกถึงความบางมากกว่าค่ะทั้งตอนกลางนะคะก็จะรู้สึกว่าฝั่ง Z Fold 5เนี่ยบางลงนะคะแล้วก็รวมทั้งตอนพับเนี่ยยิ่งรู้สึกเยอะมากๆเลยนะคะว่าฝั่ง Z Fold 5เนี่ยมันบางกว่านะคะแล้วก็จับเนี่ยเข้ามือมากกว่านั่นเองแต่เหมือนที่บอกไปแหละว่าหวังว่าตัวหน้าจะบางและเบาขึ้นเยอะๆกว่านี้นะข้อที่4นะคะยกให้เป็นสีใหม่ Icy Blue สีนี้นั่นเองค่ะคือจริงๆเนี่ยอุ้มชอบนะคะสีครีมเนี่ยมากๆอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเจอ Icy Blue เข้าไปใจละลายอีกทุกคนสีมันสวยมากเดี๋ยวอุ้มถือเครื่องเดียวให้ดูนะคะสีน่ารักมากนะทุกคนแล้วเวลาที่มันแบบทั้งโดนแสงไม่โดนแสงนะคะเป็นสีฟ้าแบบผู้ดีสุดๆไปเลยนะชอบมากๆนะคะทีนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยไม่ได้ชอบสีฟ้าแบบนี้นะมันก็จะมีสีนะคะที่เป็น Phantom Black กับสีครีมอยู่นะคะคุณก็สามารถไปเลือกสีนั้นได้นั่นเองแต่ว่าแนะนำว่าสีIcy Blue เนี่ยแหละดูแล้วรู้เลยว่าเป็นรุ่นใหม่อย่าใส่เคสแล้วกันนะ
เรื่องที่5นะคะจะเข้าเรื่องซอฟต์แวร์และเอาจริงๆนะคะตั้งแต่ใช้งาน Foldable Phone มายังไม่มีค่ายไหนเนี่ยที่ชนะนะ Samsung เลยนะเรื่อง UX UI นะคะมาดูอย่างแรกเลยละกันเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะคะก็คือเวลาที่คุณใช้งาน Taskbar ตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด12แอปนะคะที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือค่ะจะมีนะคะในส่วนที่เราเลือกไว้เนี่ย8แอปแล้วคุณสามารถจะเลือกนะคะแอปที่เพิ่งเปิดไปเนี่ยเพิ่มเติมได้ไป4แอปแปลว่าจะมีแผงตรงนี้สำหรับการใช้งานนะคะเวลาที่มี Taskbar เนี่ยรู้สึกจริงว่าปีนี้ได้ใช้งานเยอะมากๆนะคะคุณสามารถจะลากนะในสิ่งที่คุณต้องการขึ้นมานะคะเพื่อจะเปิดนะเป็น3แอปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะหรือคุณจะใช้งานนะในส่วนที่เป็น2มือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันต่อไปเรื่องที่6นะคะจะเป็นเรื่องของ Advanced Multitasking นะคะการทำงานของมันเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาจะเน้นนะคะเรื่องของการใช้เนี่ย2มือพร้อมๆกันเนี่ยคล้ายๆกับการใช้บนแล็ปท็อปอะไรแบบนี้ได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายรูปย้ายไฟล์หรือว่าการส่งรูปส่งไฟล์อะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะอีกอย่างนึงที่เวิร์กมากๆเลยก็คือเรื่องของการไดคัทนะสมมุตินะคะว่าต้องการจะไดคัทภาพนี้นะก็แค่กดเข้ามาแล้วกดค้างนะคะไว้ที่รูปคนนะรูปพี่บีมแบบนี้เห็นไหมมันก็จะสามารถดึงนะคะไดคัทได้เลยแล้วสามารถใช้อีกมือนึงนะคะในการจิ้มเนี่ยอีกแอปพลิเคชันแล้วก็ลากไปใส่แบบนี้ได้นี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงละกันนะเดี๋ยวลองอีกสักภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพน้องคนนี้ละกันอุ้งก็กดค้างไว้เช่นเดียวกันนะคะนี่มันก็จะดึงออกมาจากแบ็คกราวด์ที่เป็นสีขาวกดนะคะแล้วก็แปะนะไม่ใช่แค่ใส่ในโน้ตเท่านั้นนะไปลากไปใส่ในแชทนะคะในพวกแบบ Messenger อะไรแบบนี้ก็ได้เลยเช่นเดียวกันเนาะทีนี้นะคะมันจะมีเรื่องของการย้ายข้อมูลนะเดี๋ยวจะลองย้ายนะคะ3ไฟล์นี้ละกันเนาะตึกนะคะเลือก3ไฟล์เนาะอยากจะย้ายนะคะมันเข้าไปใส่ในนี่ดีกว่า internal storage นะคะดึงไปใส่ใน picture อุ้งก็ดึงนะคะ2มือแบบนี้แล้วก็โยกไปใส่แบบนี้ได้เลยซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะได้ใช้ตรงนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองข้อที่7นะคะเดี๋ยวอุ้มจะพามาดู Flex Mode ตัวใหม่ค่ะ Flex Mode ตัวนี้จะทำให้เราสามารถใช้งานนะคะครึ่งจอได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอุ้มแค่พับมันขึ้นนะคะเป็นทรง Flex Mode แบบนี้ด้านล่างนะคะมันจะกลายร่างมาเป็นทัชแพดแบบนี้นะคุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ไม่ใช้แอปไหนนะคะเห็นไหมมันจะมีเป็นแบบเคอร์เซอร์ขึ้นมานะคะอยู่ตรงนี้ทีนี้นะคะตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะกดอันบนสุดนะคะเพื่อที่จะแบ่งครึ่งหน้าแอปนะกดแอปพลิเคชันอื่นนะคะมาใส่ที่ด้านล่างเลยก็ได้หรือว่านะคะคุณจะเลือกนะกดตรงนี้นะคะให้ notification มันลงมาหรือคุณจะแคปเจอร์หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วครั้งนี้เนี่ยมันเจ๋งขึ้นตรงที่คุณสามารถจะปิดนะคะตรงนี้ลงไปแล้วมันจะมีที่มุมด้านล่างนะคะมุมด้านล่างมันจะหน้าตาแบบนี้คุณแค่นะคะเลือกเปิด Flex Mode นะจิ้มปุ๊บนะคะปุ๊บ Flex Mode มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้หลังจากที่ใช้งานมานะคะรู้สึกว่าเราก็จะสามารถตั้งนะใช้งานในการอ่านคอนเทนต์เนี่ยแล้วก็เลื่อนนะคะใช้2นิ้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาถึงข้อที่8กันแล้วนะคะเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงนะคะที่ถ้าคุณจะเปลี่ยนมาใช้เนี่ยจาก C4 4มาเป็น C4 5ก็คงเรื่องนี้แหละค่ะความที่มันมาพร้อมกับชิปนะคะที่เป็น Snapdragon 8 Gen 2ทุกคนรู้จักชิปตัวนี้อยู่แล้วแหละแล้วที่สำคัญนะคะด้วยความที่มัน Optimize เนี่ยมาใช้กับ Samsung Galaxy มันก็เลยเวิร์กกว่าเดิมนั่นเองนะในเรื่องของการจัดการพลังงาน Performance เองด้วยแล้วก็ความร้อนเองด้วยนะคะอุ้มเนี่ยเอามาเล่นเกมนะคะหลากหลายเกมเลยอุ้มรู้สึกว่าตัวนี้ทำให้เราเล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นหรือการทำงานเองก็ตามนะคะก็สามารถทำให้เราสามารถตัดต่อได้ดีมากยิ่งขึ้นผสมกับความที่หน้าจอนะคะมันค่อนข้างจะเป็นเคิร์ฟเนี่ยน้อยลงนะคะเวลาที่เราลากนิ้วลากมือผ่านเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสบายนิ้วมากยิ่งขึ้นเวลาเล่นแล้วก็ได้จอใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะผสมกับข้อ9เลยละกันข้อ9นี่ก็คือเจ้าเครื่องนี้นะคะจะมาพร้อมกับ Vapor Chamber ที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นมันก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นอุ้มเนี่ยไม่ใช่แค่การเล่นเกมเท่านั้นนะคะอุ้มเนี่ยเอาไปถ่ายรูปนะคะปกติเนี่ยตัวเครื่องมันบางทีก็ร้อนนะบางทีก็อุ่นนะคะถ้าแบบไปอยู่กลางแจ้งเยอะๆรับรองว่าเครื่องร้อนแน่นอนแต่ว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะถึงมันจะร้อนแต่ว่าร้อนช้าลงกว่าเดิมแต่เย็นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะบริเวณตรงเนี้ยอุ่นๆขึ้นมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เย็นแล้วนะคะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องใช้มือถือต่อเนื่องเนี่ยเป็นระยะเวลายาวๆมาถึงข้อ10นะคะมาพูดเรื่องของกล้องกันบ้างค่ะเอาเรื่องของสเปคก่อนสเปคเนี่ยเป็นชุดเดิมเลยนะคะคือกล้องด้านหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่50ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็จะมีเลนส์อัลตร้าไวด์12ล้านพิกเซลค่ะมีเลนส์เทเลนะออปติคอลซูม3เท่านะคะ12ล้านพิกเซลกล้องด้านหน้าตรงนี้นะคะจะอยู่ที่10ล้านพิกเซลแล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะจะเป็นกล้องซ่อนใต้จอ4ล้านพิกเซลค่ะถามว่ารู้สึกไงบ้างถ้าเอาตรงๆก็คงอยากให้ปรับขึ้นกว่านี้นะคะในมุมของสเปคบ้างเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใส่กล้องตัวท็อปมานะคะตัวนี้เนี่ยถือว่าจบเลยสำหรับ
รับคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะทีนี้เนี่ยถ่ายภาพออกมาเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเอามาใส่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็ต้องบอกว่าว่ามันจัดการนะคะเรื่องของการประมวลผลเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น AI ฉลาดขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการทำหน้าชั้นหลังเบลอเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคือรู้สึกนะคะว่าแบบกับแบ็คกราวด์ด้านหลังเนี่ยลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็คือ AI ตรงเนี้ยฉลาดมากยิ่งขึ้นแต่อย่างที่บอกไปว่าตัวถัดไปขอปรับกล้องหน่อยแล้วกันนะซัมซุงและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Samsung Galaxy C Fold 5 และความแตกต่างนะคะกับตัว Galaxy C Fold 4 ประมาณนี้นะคะถ้าถามมุมหรอถ้าใครที่ใช้ Galaxy C Fold 4 นะคะมาจับครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรต่างเลยแต่พอดูไปดูมานะคะจับไปจับมามันก็มีความแตกต่างอย่างที่ผมบอกไปเหมือนกันนะคะแต่ถามว่ามันก้าวกระโดดเนี่ยขนาดแบบ C Flip 4 มา C Flip 5 ไหมก็ไม่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังนะคะลังเลอยู่นะก็ไปลองจับตัวจริงกันก่อนนะคะว่าเฮ้ยชอบหรือเปล่านะหรือว่าใช้แล้วมันรู้สึกเป็นยังไงนะคะส่วนใครที่กำลังมองหานะมือถือจอพับได้ที่โหดที่สุดในตลาดตอนนี้นะคะสำหรับ Samsung นะก็คงต้องบอกว่า Galaxy C Fold 5 เนี่ยเวลาที่มันทำงานร่วมกับปากกาเวลาที่มันทำงาน multitasking นะคะได้หลายๆแอปพลิเคชันรวมๆกันแล้วเนี่ยหรือว่าการถ่าย vlog นะคะโดยการเปิดนะจอด้านหน้านะคะตรงนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นสามารถตั้งถ่ายนะคะดวงดาว Hyperlapse เนี่ยได้เวิร์กสุดๆไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะกับตัว Galaxy C Fold 5 นั่นเองไปแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ